คือเรื่องที่เราพูดกันวันนี้มันมาจากใจแล้วหนูไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน New Chapter ของลิซ่าใน1 ปีที่ผ่านมามันก็ขึ้นรถไฟเหาะเนอะ roller coaster ride เอาจริงๆตอนนั้นยอมรับเลยว่าเครียดเหมือนมันมองไม่เห็นอนาคตอันใกล้อะแค่แบบเดือนหน้าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเราไม่มีคนที่จะถามปรึกษาเรามีแค่ทีมเราแค่นั้นแต่มันไม่มีการันตีว่ามันจะโอเคมันจะเวิร์กใช่ไหมสรุปแล้วเราทำเต็มที่แล้วเราภูมิใจในของเราแต่มันก็จะมีบางคอมเมนต์ที่มันทำให้เรารู้สึกบั่นทอนจิตใจแล้วว่าแบบเฮ้ยเราทำไม่ดีหรอเรายังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้หรอที่น่าสนใจคือเขาเขียนเขาพิมพ์แล้วเขาไปละแต่อยู่อาจจะยังอยู่ตรงนั้น มีเรื่องอะไรในรอบ10 ปีไหมที่เกี่ยวกับตัวลิซ่าเองหนูไม่เคยเล่าที่ไหนเลยปีที่แล้วเพิ่งจะมีซาแซงเป็นครั้งแรกก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มกังวลแล้ว เพราะว่ามันอยู่คนเดียวอะรู้สึกไม่ปลอดภัยถึงจะมีเลิฟคอยเห่าให้หรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นช่วงนึงเลยที่หนูต้องให้พี่แมเนเจอร์ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะมาอยู่เป็นเพื่อนเลยอะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยมันเลยทำให้หนูรู้สึกแบบอ๋อเขาจะทำอะไรหนูหรือเปล่า It's like it just I get it now Hi guys, this is Lisa. I've been traveling a lot lately. Dentiste Fresh Breath Spray for a fresh and confident smile. I always carry it with me and I can't go anywhere without it. วันนี้เราคุยกับลลิสามโนภา เป็นทางการสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มานั่งสัมภาษณ์กันแบบตัวใช่แต่ครั้งที่แล้วมัน 3-4 ปีแล้วอยู่โตขึ้นมากความคิดประสบการณ์ชีวิตมันเยอะมากค่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่า1 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ออกโซโล่เนี่ยก็ได้ลองมันทุกอย่างเลยเนาะยุ่งมากๆค่ะแทบจะไม่มีเวลาได้นอนคือเวลาได้นอนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบนเครื่อง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองไฟท์มาได้ยังไงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ใช้1 ปีได้คุ้มมากๆได้ลองอะไรที่ไม่เคยทำได้แสดงเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เตรียมอัลบั้ม Alter Ego ค่ะอยากให้ทุกคนติดตามจนจบนะครับเพราะว่า EP นี้เราจะได้คุยแบบลึกซึ้งกับลิซ่าและจะบอกว่ามีหลายหัวข้อที่ทีมงานได้คุยกันก่อนหน้านี้ว่าเราจะคุยเรื่องอะไรที่มันใหม่แล้วคนไม่เคยได้ยินมาก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลิซ่าพี่มีรางวัลให้นั่นคือข้าวเหนียวมะม่วงพอจบคุยกันจบอยู่จะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยที่สุด เจ้าที่อยู่เคยชอบอยู่แล้วยังชอบข้าวเหนียวมะม่วงไหมเพราะว่าไปไหนก็สั่งไหมมัน have to order ทุกครั้งอะค่ะมันเป็นอะไรที่คือหนูเป็นคนชอบดีเซอร์ตอยู่แล้วแล้วพอเรากินอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยมันจะต้องจบที่ดีเซอร์ตตลอดแล้วเราต้องเป็นข้าวเหนียวมะม่วงมันถึงจะทำให้รู้สึกว่ามัน complete แล้วมิวเนียนอกจากข้าวเหนียวมะม่วงชอบขนมอะไรอีกเพราะว่าเท่าที่รู้จักกันมาคือยุก็กินแทบทุกอย่างนะอะไรที่เป็นขนมยุกินหมดนะใช่ค่ะของหวานกินหมดเลยขนมไทยนอกจากข้าวเหนียวมะม่วงมีอีกปะขนมไทยหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าขนมอะไรค่ะที่มันเป็นแบบสีเขียวๆแล้วเป็นเหมือนใบบัวคือคุณตาชอบขนมอันนี้มากแล้วทุกๆครั้งที่ก่อนที่จะแวะไปบ้านคุณตาก็จะแวะตลาดแล้วก็จะซื้อขนมอันเนี้ยไปให้คุณตาทานแล้วหนูก็จะชอบแบบแอบกิน หนูก็ชอบลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันอร่อยแล้วมันหายากนี่ป่ะใช่ใช่ค่ะประมาณนี้ใช่ไหมใช่ขนมฝักบัวเป็นคนที่ชอบทานมากเลยนะอยากจะสารภาพว่าครั้งแรกที่เจอกันเนี้ยเธอก็เลือกอาหารญี่ปุ่นจำได้ป่ะแล้วเราก็จะกินอะไรปรากฏว่าเป็นคนที่สั่งเรื่อยๆเลยอันนี้ไหมคะอันนี้ไหมคะแต่ปรากฏว่าดูแลร่างกายได้ดีมากก็เลยอยากจะรู้ว่ามันคือระบบเผาผลาญที่ดีหรือว่ามันคืออะไรที่อยู่สามารถทานได้เรื่อยหนูจริงๆหนูชอบทานของเยอะแต่ทานแบบเล็กๆน้อยๆเพราะหนูเป็นคนอิ่มเร็วโอเคกินนิดๆหน่อยๆกินนิดๆหน่อยๆแต่กินตลอดเวลาซึ่งวิธีนี้มันก็ช่วยทำให้น้ำหนักไม่ขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าก็คือได้ชิมทุกอย่างค่ะแล้วก็แต่ไม่ต้องกินหมดไม่ได้กินหมดเพราะหมดมันก็ไม่เคยกินหมดเลยเคยมีแบบอิ่มเต๋อไหมแบบกินเสร็จแล้วก็แบบเคยค่ะแบบตอนช่วงแบบ17-18ช่วงที่กำลังเป็นเทรนนีแล้วแบบว่าเป็นช่วงนั้นแบบเป็นช่วงแบบกำลังยืดเลยกินเยอะกว่าปกติแบบว่าเคยกินไก่1 ตัวครึ่งคนเดียว
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูทำไปได้ยังไง ไอ้นึกไม่ออกเลยว่าแบบว่า yeah wow I can't imagine that's a lot It's- but it's okay everyone has those days ไอ้ก็กินพิซซ่าถาดเดียวคนเดียวอะ ว้าว yeah หนูทำไม่ได้ I don't know what I was stressed I don't remember You mean like a small one no the big one the yeah normal one took me 1 hour regular ก็ชั่วโมงกินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อย เครียดด้วยสังเกตว่ามันจะมี4ตัวเนาะ A hungry A angry L lonely และ T tired halt เมื่อไหร่ก็ตามที่มี4อารมณ์เนี้ยเราจะทำอะไรที่มันแบบฉันอยากกินของหวานฉันอยาก ฉันอยากนู่นอยากนี่ ใช่เพราะว่ามันอยู่ในสภาพที่มันเหมือนกับเหนื่อยอะเครียดอะชีวิตยูมีช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยสุดเพราะว่าทำงานแทบทุกวันน่าจะเหมือนกับตื่นมาก็ต้องทำนอนดึก เวลามันเหนื่อยเนี่ยทางออกคืออะไรนอน นอนช้อปปิ้งอยู่กับแมวแต่แมวมันช่วยได้จริงๆนะคะมันช่วยฮีลในแบบที่แบบเราแทบจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเขาว่าช่วยเราอยู่ให้เราอารมณ์ดีขึ้นมันแปลกมากเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันแปลกอะ เขาไม่ได้ทำอะไรมากเลยค่ะเขาไม่ได้มาอ้อนหรือเขาไม่ได้มาแง้วใส่แล้วเรารู้สึกแบบอ๋อแต่คือแค่เขาอยู่ข้างๆอะเขาแค่ exist ตรงนั้นอะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอเค I'm good now แต่น้องก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะเพราะเราเดินทางเยอะไง ใช่ เพราะน้องก็อยู่ที่เก่าใช่ไหมก็เลยอยากถามว่าแล้วมันเจอกันบ่อยไหม ก็ไม่ค่อยบ่อยค่ะแต่ดูรูปแบบให้แม่บ้านส่งรูปน้องมาให้ดูอะไรเงี้ยแค่เปิดดูแค่เห็นหน้าเขาว่าเขายังมีความสุขยังกินแล้วก็นอนดีก็แค่นั้นก็โอเคแล้ว แค่เห็นก็มีความสุข ใช่ แล้วเวลาพูดกับเขาบอกว่า I just call their names just like Leo mommy แล้วตัวไหนนะที่ไม่หันมาเลยอะ ไม่หันมาเลยน่าจะเป็น I think it's Lily ลิลี่ที่เหมันกับว่าเขาก็จะอยู่ของเขา ใช่เขาจะอยู่ของเขาจะเป็นแบบ she's a princess like she doesn't care yeah she's like okay you called me I know แต่ไม่หัน alright so here we go อัลบั้ม Alter Ego คือตอนแรกมันออกแต่ซิงเกิลถูกป่ะ ใช่ ตั้งแต่แรกที่ออกมาเรื่อยๆ Rockstar New Woman มาเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งเพิ่ง launch ว่าเป็น Alter Ego ค่ะ เนาะทีนี้ Alter Ego น่าจะเป็นธีมของ conversation ในวันนี้ เพราะว่ายูมีหลายๆพาร์ทหลายๆด้านที่น่าสนใจมากนะครับจะบอกว่า New Chapter ของลิซ่าใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอเรื่องราวที่มันหลากหลายมากเลยมันก็ขึ้นรถไฟเหาะเนาะ roller coaster right yes roller coaster เตรียมใจไว้ขนาดไหนตอนแรกก่อนที่จะเจอทุกอย่างจำได้ไหม ก่อนที่จะเจอทุกอย่าง จำได้ไหมก่อนที่จะเจอทุกอย่างเลยตั้งแต่เซ็นสัญญามั่นใจว่าอยู่คงตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่ามันคือเส้นทางใหม่ของชีวิตเล่าให้ฟังสิ เอาจริงๆตอนนั้นยอมรับเลยว่าเครียดแล้วเหมือนมันมองไม่เห็นอนาคตอันใกล้อะแค่แบบเดือนหน้าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแล้วก็มันเป็นอะไรที่ challenge เพราะเราไม่เคยเห็นรุ่นพี่คนไหนที่ทำแบบนี้แบบเป็นตัวอย่างอะค่ะเหมือนไม่ค่อยมีอาจจะมีแต่หนูอาจจะไม่ทราบแล้วก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกับเขามันเลยกลายเป็นว่าเราไม่มีคนที่จะถามปรึกษามันกลายเป็นเราอยากทำอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีคนปรึกษาเรามีแค่ทีมเราต้องเชื่อแค่ทีมเราแล้วเราก็ลุยแค่นั้นแต่มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่มีการันตีว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันจะโอเคมันจะเวิร์กใช่ไหมสรุปแล้วหรือมันอาจจะเราไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยกลัวเครียดแล้วมันเป็นช่วงที่ได้ออดิชั่น White Lotus พอดีมันเลยกลายเป็นว่าชีวิตเราแบบไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอีกแค่เดือนหน้าเราก็ไม่รู้อะแต่คิดว่าเลสเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะมากนะคือเหมือนกับว่าฉันจะลองและพี่ก็เห็นว่าการที่เราทำโดยที่รู้ว่าตั้งใจแล้วก็ลองก่อนเหมือนกับแนวเพลงเพราะว่าก็หลากหลายนะแล้วแต่ละซิงเกิลมันก็ไม่ได้ copy paste เหมือนกันใช่ปะกลิ่นไอบรรยากาศมันต่างกันดังนั้นต้องถามก่อนว่าในเมื่อถึงแม้จะเครียดแต่สิ่งที่ enjoy ล่ะคืออะไรการแนะนำเนื้อเพลงการแนะนำรูปแบบ because I know you like to you know like I want to do this I want to do that I want to do this I want to do that as a creator as a producer แบบเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า
ว่ามัน hands on ขนาดไหนกับแต่ละอันที่เราสามารถเห็นได้ตั้งแต่ซิงเกิลแรก Rockstar ใช่ไหมคะจริงๆเราไม่ได้เป็นเซฟโซนเลยที่หนูจะบินไปทำเพลงที่ LA เพราะว่าปกติหนูจะทำเพลงที่เกาหลีแล้วก็จะทำกับแค่โปรดิวเซอร์ที่คุ้นเคยใช่แล้วพอเราออกไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาแทบจะไม่รู้จักเราเลยด้วยซ้ำหนูคิดว่านะคะแล้วคือแบบคือเขาไม่เคยทำงานกับเราไม่เคยทำงานกับเขาทุกอย่างมันใหม่มากมันก็เลยค่อนข้างจะช้าใช้เวลานิดนึงที่จะจูนกันติดแล้วก็ค่อยๆหาทางว่าโอเคซาวนี้คือซาวที่ไออยากทำซาวนี้คือไม่เอามันใช้เวลามากๆกว่าจะได้มาเป็นอัลบั้ม Alter Ego ค่ะและเนื้อเพลงเนี่ยเราแนะนำด้วยไหมว่าอยากใช้คำนี้อยากปรับเป็นอย่างนี้ process มันเป็นยังไง process มันแล้วแต่เพลงเลยค่ะบางเพลงคือเขาอาจจะทำมาไกด์มาแบบครึ่งเพลงแล้วเราแบบโอเคหรือเราอยากปรับแต่บางเพลงก็คือเราเริ่มตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เลือก beat เลือก writer แล้วแบบว่าแนวไหนอยากทำแบบไหนอยากให้มันเป็นแบบนี้ even story เราบอก writer ไปเลยว่าเนี่ยอยากทำ story แบบเนี้ยyou ช่วย make มันให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้ไหมมันแล้วแต่เลยค่ะว่ามันจะเริ่มจากยังไง first album นี่มี13 track แล้วก็ล่าสุด Born Again oh my god Dojo Cat I know and Ray yes นี่มันยังติดหูไออยู่เลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากใหม่จนแบบมันเข้ากับเราจริงๆหรือเปล่านะแต่พอหนูได้ลองอัดอะหนูแบบ oh my god ได้พบว่าแบบสไตล์นี้เราก็ชอบว่ะเราคือมันติดหูมากใช่หนูนอนคิดถึง Born Again ตลอดเลยอาบน้ำก็แบบใช่ if you try แบบตลอดเลย it's like so good and the energy of all three coming together is just so it was magical ใช่ไหมแบบ energy 3 คนมันเหมือนลงตัวมากเลยอะใช่ค่ะตอนที่อัดก็ได้ยินเสียงของทุกๆคนด้วยกันแล้วแบบไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ดีขนาดเนี้ยแล้วโดจาเรย์คือเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาแบบyou know แต่ว่าใน on set อะเขาน่ารักกันมากๆเขาแบบเขาเฟรนลี่เขาชิลมากๆจนแบบหนูแบบเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เหรอเนี่ยเขา professional สุดๆเลยค่ะน่าสนใจตรงที่ว่าประโยคที่ยูพูดคนเอกเขาก็พูดเกี่ยวกับยูเหมือนกัน it's the same ก็แบบว่าน่ารักสบายง่ายแล้วพี่สังเกตว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จมากเสียก็ relax กันเขาไม่อะไรใช่แบบmaybe นี่มั้งที่ทำให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์คิดว่าก่อนนั้นมันงานมันหนักมันต่อเนื่องมากเล่าให้ฟังช่วงที่มันหนักแล้วมันโหลดแล้วมันมี constant feedback ที่ต้องปรับปรุงพี่ยังไม่เข้าใจเลยว่าอยู่ได้ยังไงเพราะว่าชีวิตมันทำงานถ่ายงานกระแส feedback it's a lot of work I know it's a lot of work and หนูทำงานหนักมากหนูเตรียมตัวกับทุกโชว์แบบเต็มที่สุดๆแต่มันก็จะมีแบบคอมเมนต์หรือ reaction ที่ในทางลบที่เราแบบเฮ้ยเราตั้งใจทำมันมากๆเลยอะคือหนูโอเคคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้คือมันยากที่มันจะทำให้คนชอบเพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจะทำให้แบบคนนี้ชอบ 100% มันยากจริงๆแต่เราทำเต็มที่แล้วเราภูมิใจในของเราแต่มันก็จะมีบางคอมเมนต์ที่มันทำให้เรารู้สึกบั่นทอนจิตใจแล้วว่าแบบเฮ้ยเราทำไม่ดีหรอเรายังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้หรอเขายังมองว่าเรายังบกพร่องตรงนั้นตรงนี้โอเคเรื่องบกพร่องหนูยอมรับหมายถึงว่าหนูเป็นคนที่แบบว่า take all the comments and think about it ว่ามันใช่อย่างที่เขาบอกหรือเปล่าทำไมถึงยอมเปิดให้ตัวเองเข้าไปอ่านอยากรู้ feedback ค่ะเอาจริงๆอยากรู้ feedback เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำแล้วมันเป็นการทำเดี่ยวครั้งแรกแล้วเราเป็น boss lady แล้วอ่ะมันก็ต้องแบบดูคอมเมนต์ดู reaction ดูทุกอย่างว่าโอเคเรางานเราครั้งแรกอย่างนี้เขาโอเคกันไหม เพื่อหนูจะได้เอาไปปรับปรุงสำหรับงานโชว์หน้าเพราะหนูมียาวเลย ยาวติดกันสุดๆก็เลยเปิดเข้าไปดูแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะหนักขึ้นทุกๆโชว์ขนาดนี้ใช่ที่น่าสนใจคือเขาเขียนเขาพิมพ์แล้วเขาไปละค่ะแต่ยูอาจจะยัง
ก็บไว้ ยังอยู่ตรงนั้น ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของแต่ละคนที่คอมเมนต์การที่คนคนหนึงจะคอมเมนต์คำที่มันลบออกมาแล้วจะเฮิร์ตใครบางคน เราก็ต้องเข้าใจมันก็มีที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่ดีเขาก็จะพิมพ์ ค่ะ มันก็อาจจะมาจากความรู้สึกของเขาส่วนตัว วันนี้มันสามารถที่จะอยู่กับมันได้ง่ายขึ้นไหมและเราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการอ่านคอมเมนต์สำหรับตัวเราเองไหม จริงๆก็มีน้อยบ้าง แต่หนูรู้สึกว่าเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกว่ามันหนักมันเครียดมันมีความกดดันคือมันหลายอย่างมากๆอะค่ะ ยินดีด้วยเนาะ ค่ะ เพราะว่ามันกำลังจะขึ้นไปเรื่อยๆแบบให้ความสุขกับผู้คนดังนั้น มันต้องเจอชันที่ท้าทายที่สุด จริง Yeah. ๆแต่ละมาถึงเรื่องที่มันใจตื่นเต้นมากเลยคือว่า พอออกอัลบั้มแล้วเนี่ย มันก็จะต้องเดินสาย มันก็ต้องเพอร์ฟอร์ม yes ความมั่นใจตอนนี้มันอยู่ระดับไหนละตั้งแต่วันแรกที่มันยังแบบไม่แน่ใจตอนนี้ชินหรือยัง เริ่มชินแล้วค่ะ ออกเดี่ยว ห ไป นู เดี่ยว หนู โซโล่ เริ่มชินแล้วเริ่มรู้สึก comfortable ในตัวเองอยู่บนเวทีคนเดียวแต่ว่าต้องพัฒนาการพูดอีกเยอะเลย มันเขินนะแบบมันเหมือนแบบเขินไม่ แล้วยิ่งช่วงนี้แบบทำงานต่างประเทศเยอะเราต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วแบบคือมันไม่ใช่ภาษาแรกของเราแล้วแบบ it's not my first language แล้วหนูไปโตที่เกาหลียิ่งไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยมันเลยกลายเป็นว่ามันเลยกลายเป็นภาษาอังกฤษนี่ไปอันดับ3ละ มันจะต้องมานั่งคิดคำเยอะมากกว่าจะถ่ายทอด และความไม่มั่นใจมันก็อาจจะออกมา จากการที่เราไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ How about you just พูดทั้ง3ภาษา หนูอยากพูด3ภาษามากค่ะแต่ว่าคนเขาจะฟังกันรู้เรื่องไหมอ่ะคือมันจะมีคนไม่ได้เยอะนะคะที่จะพูดไทยเกาหลีอังกฤษแล้วเวลาหนูอยู่กับคนที่พูดได้3ภาษานั้นน่ะหนูแฮปปี้มาก สอนมินนี่พี่แตนแบมแบม ด้วยความที่ว่ามันขึ้นเวทีแล้วมันก็กล้าขึ้นมั่นใจขึ้นเล่าประสบการณ์กับแฟนๆให้ฟังหน่อย มันก็มีหลากหลายรูปแบบอะ จะมีหลายแบบอะมันจะมีแบบที่แบบไม่ได้อยาก interrupt หรือใดๆเลยแค่จะบอกว่า I love your song นะ keep doing what you do like เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วเขาก็ไปเขาไม่ขอถ่ายรูปเลยคือเขารักษา space เพราะว่าเขาคงเห็นว่าเราแบบไม่ได้แต่งหน้ามั้ง พี่ว่าเรื่องนี้อยากแชร์หน่อยได้ไหมเพราะว่าพี่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการถ่ายภาพกับศิลปินเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะเท่าที่พี่เข้าใจคือถ้าฉันไม่สวยอ่ะพี่คิดเนาะถ้าฉันไม่สวยฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปโพสหรืออะไรยังไงความมั่นใจของผู้หญิงถ้าไม่แต่งหน้ามันเป็นยังไงพี่อยากรู้ถ้าอยู่ใน public แล้วอยู่ไม่แต่งหน้ามั่นใจเบอร์ไหนก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบคือโอเคกับหน้าสดแต่ก็ไม่ได้แบบว่าพร้อมที่จะแบบว่าโอเค selfie and you can upload it you know ถ้ามาขอถ่ายรูปดีๆอ่ะหนูโอเคมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นหนูไม่ไหวจริงๆอ่ะหนูก็จะบอกตรงๆเลยว่าขอโทษนะคะแบบวันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเลยหรือขอโทษนะคะขอเติมลิปหน่อยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่มันไม่เหมือนกันแต่บางทีที่แบบด้วยความที่แบบแอบถ่ายหรือซูมภาพแตกหรือแบบดึงออกแล้วแบบหัวโตมีคนส่งมาให้อยู่ดูด้วยเหรอไม่ได้ส่งมาให้ดูคือหนูเห็นเห็นในโซเชียลเลยโซเชียลไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบคือเราเข้าใจแหละด้วยความที่แบบเหมือนที่พี่วูดดี้บอกค่ะคือ once in a lifetime อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ที่แบบที่จะได้เจอซึ่งก็เข้าใจแต่ว่าก็เข้าใจเราหน่อยเราก็ไม่ได้พร้อมตลอดเวลาคิดซะว่าเป็นน้องสาวของบ้านพี่สาวที่เป็นผู้หญิงที่ก็ขอสวยก่อนขอสวยนิดนึงใช่คือจริงๆแล้วทุกคนอยากดูดีอ่ะเนาะมันไม่มีใครที่แบบว่าอยากโดนออกถ่ายรูปไปหน้าแบบเหวออยู่หรือกินข้าวอาปากอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจเพราะบางทีเวลาเราเดินทางอยู่ก็ไม่แต่งหน้าเลยบางทีแล้วก็ใช่ป่ะเวลาเราคิดว่าพอใส่ไอ้โม่งหรือหมวกเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าฉันยังไม่สวยพี่ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าให้เห็นหน้าคือฉันน่าจะพร้อมนี่คือสัญญาณที่พี่สัมผัสนะใช่คือหนูว่าแต่งหน้าเยอะมากๆพอเวลาแบบได้พักอ่ะก็อยากพักจริงๆพักหน้าใช่พอหน้าเราคือแบบคือเราต้องทำงานนะคะนะผิวเรามันจะต้องแบบ absorb makeup อ่ะแล้วพอถ้าผิวมันไม่พร้อมมันจะแบบ
มันไม่สวยไง ก็เลยเวลาพักอยากพักจริงๆก็เลยกลายเป็นว่าไม่แต่งหน้าไปเลยเชื่อว่าที่พูดมาเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนไปหรอกนะแต่ก็แค่อย่างน้อยเราก็เคลียร์กันว่ามันเป็นยังไงกันได้บ้างอย่างน้อยทุกคนก็จะได้เข้าใจในอนาคตว่าทำไมมันไม่ได้มีโอกาสถ่ายหรือว่ามันเหลือทำไมเดินเร็วจังเลยหรือว่าอะไรยังไงมีเรื่องอะไรในรอบ10 ปีไหมที่น่าจะเป็นเรื่องที่สามารถเล่าให้ได้เกี่ยวกับตัวลิซ่าเองอาจจะเป็นเรื่องที่เจอหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เพราะว่าความสุขเนี่ยเราคงเห็นเยอะมากจากสิ่งที่อยู่ในโซเชียลอยู่กับแมวอยู่กับเพื่อนอยู่กับแม่ได้ทำงานเพลงคำว่า anxiety ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่คนเจอกันเยอะมากความวิตกกังวลเนอะมันมีอะไรในตัวลิซ่าเองที่เคยเจอกับเรื่องที่วิตกกังวลที่สุดบ้างที่แล้วคิดว่ามันน่าจะสะท้อนให้เราเห็นถึงสภาพจิตใจของอยู่หนูไม่เคยเล่าที่ไหนเลยแต่ว่าปีที่แล้วน่าจะใช่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เผชิญกับตัวเองคือได้ยินเรื่องนี้จากเพื่อนคนอื่นๆที่เป็นไอดอลมาเยอะแต่ส่วนมากเขาจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่เล่าให้ฟังแต่ว่าเพิ่งจะเคยเจอกับตัวเองเพิ่งจะมีซาแซง เป็นครั้งแรกปีที่แล้วค่ะซึ่งหนูอยู่เกาหลีคนเดียวคือบ้านหนูกำแพงก็ไม่ได้สูงอะไรมากขนาดนั้นแต่ก็คือเป็นบ้านที่อยู่คนเดียวก็จะมีแมวคอยอยู่เป็นเพื่อนแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ปกติแล้วค่ะเวลาหนูแลนด์ที่เกาหลีก็จะมีแฟนๆมารอรับที่สนามบินอันนั้นคือเป็นเรื่องปกติแล้วหนูดีใจมากๆที่เขามารอรับหนูแบบเราก็คิดถึงเขาอ่ะแต่พอหนูถึงบ้านก็เห็นเนี่ยแหละค่ะรออยู่ซึ่งก็บอกว่าถ้าจะมาหาแบบนี้หนูไม่สะดวกใจนะคะแบบว่าถ้าจะมาก็แบบไปเจอที่แบบที่เขาไปเจอกันปกติดีไหมอะไรเงี้ยแบบมาถึงบ้านนี่แบบไม่สะดวกจริงๆอ่ะแล้วเขามาตอนกลางคืนด้วยคือดู CCTV แล้วหนูไม่กล้าออกจากบ้าน ก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มกังวลแล้ว เพราะว่ามันอยู่คนเดียวอ่ะหนูกลัว ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีครั้งหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกกลัวสุดๆก็คือหนูเดินออกจากบ้านมาเพื่อที่จะนั่งรถแท็กซี่ไปซ้อมเต้น ไปซ้อมเต้นเพราะว่าเหมือนวันนั้นแมเนเจอร์มาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบเป็นฟีลแบบมันแค่ไปซ้อมเต้นเดี๋ยวไอไปเองแล้วเดี๋ยวไอกับเองไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาพยายามจะขึ้นแท็กซี่มาด้วยคือแบบเอาขาสอดเข้าไปในตรงประตูค่ะไม่อยากเข้าดีเทลมากเดี๋ยวมันจะนั่นแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำยังไงแล้วเราก็กลัวที่แบบเขาประชันชิดเกินไปอะค่ะมันแบบใช่เราไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยก็เลยมันจิตตกเลยมะคือหน่อยเลยมะคือไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าควรจะรู้สึกยังไงแต่รู้สึกว่าไม่กล้าอยู่คนเดียวรู้สึกไม่ปลอดภัยถึงจะมีเลิฟคอยเห่าให้หรืออะไรเงี้ยคือมันเป็นช่วงหนึ่งเลยที่หนูต้องให้พี่แมเนเจอร์ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะมาอยู่เป็นเพื่อนเลยอะมันน่ากลัวมากๆเลยค่ะสำหรับผู้หญิงอายุ20ที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวอะมัน really yeah Did you tell your mom? Yep. And what did she say? Well, we can't do anything, so I just asked my manager, who's a girl, to stay with me, and it's not just only in my Korean house. What? It's also in my LA house as well. What? Yeah. This is very new to me. เอางี้ไอ้ว่าถ้าทางที่ดีที่สุดแล้วคงไม่อยากให้ใครมายุ่งอยากให้ทุกคนก็ใช้ชีวิตแบบอยู่จะได้ไม่ต้องหน่อยไม่ต้อง worry แต่ว่าคิดว่าหลังจากนี้ไปอ่ะเราจะเตรียมรับมือยังไงได้บ้างได้คุยกับทีมงานหรือได้คุยกับใครไหมก็พยายามจะไม่อยู่คนเดียวค่ะแต่มันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่หนูจะมีคนมานอนด้วยกับหนูทุกคืนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีบางคืนที่พี่เขาก็ต้องกลับบ้านเนาะมันยังหาทางซอฟต์ไม่ได้หนูก็ยังเครียดอยู่เหมือนกันค่ะว่ามันควรจะทำยังไงดีตอนนี้แค่เป็นห่วง
เนาะแค่เป็นห่วง หนูก็เริ่มเป็นห่วงตัวเองขึ้นมาแล้วค่ะเริ่มแบบว่า concern มากขึ้นเพราะฉะนั้นแบบเวลาแบบมีใครมาทักมาแอบถ่ายหนูมันเลยทำให้หนูรู้สึกแบบโอ้เขาจะทำอะไรหนูหรือเปล่า oh it's like it just make แบบทำให้หนูแบบ I get it now ใช่ค่ะมัน so this past year right it's been almost a year ตอนที่หนูใกล้จะเสร็จทัวร์แล้วอะค่ะเป็นช่วงนั้นที่เจอเขาครั้งแรกเลย that's why when you go in public sometimes you get you don't feel relaxed ใช่ไหม100% ไม่ค่ะ no เพราะมันคือหนูรู้ว่าแฟนๆหนูน่ารักมากๆคือเขาจะแบบจะให้ space แล้วเขาจะคอยแบบคือถามไทยเป็นเรื่องปกติแต่แบบพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอ่ะมันเลยทำให้แบบเราระแวงแต่เราก็จะรู้เราก็จะจำหน้าแฟนๆของเราได้ว่าแบบโอ๊ยคนนี้พี่คนนี้นี่พี่คนนั้นนี่คือเรารู้แต่แบบบางทีถ้าแบบเป็นใครไม่รู้จากไหนอยู่ดีมาแบบนั้นมันจะแบบโอ้เราจะมีการ์ดขึ้นมาเลยว่าแบบโอ้ sorry like หนูเคยโดนประชันชิดเกินไปจนหนูรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะการที่ได้มาแบ่งปันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อเราให้ได้เตรียมตัวกับอะไรบางอย่างค่ะอันนี้แค่เริ่มต้นหวังว่าจะไม่หนักกว่านี้แต่กำลังอย่างน้อยมันทำให้เราได้เตรียมตัวระวังตัวกับอนาคตเนาะกับต่อจากนี้ไปอะไรเงี้ยแล้วพี่ว่า security มันเป็นเรื่องสำคัญบางทีเราอยู่ในยุคที่มันไม่มีอะไรแน่นอนและด้วยโซเชียลมีเดียอารมณ์ของคนก็หลากหลายมาก yes you never know ว่าเขาคิดอะไรแต่นั้นพี่ว่าดูแลให้พื้นที่มันปลอดภัยแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ใครก็ตามที่ติดตามชมอยู่ก็เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับเม้นมาหน่อยบทบาทของการเป็นนักแสดงหลายคนอาจจะไม่ทราบแต่ว่า you audition ใช่ค่ะหนู audition แล้วทุกอย่างที่ได้มาไม่ได้มาง่ายๆเลยว่าบางคนอาจจะแบบลิซ่าก็แบบแค่แบบว่าลิซ่า no not that easy แล้วก็ตั้งใจที่จะ audition ด้วยค่ะแล้วมันเป็นฮอลลีวูดที่แบบไม่ใช่แบบว่าใครจะได้เล่นง่ายๆถึงใครจะได้เล่นแล้วยังโดนตัดคัดออกก็มี ถูกแล้วตื่นเต้นไหมตอนที่เขาบอกว่าให้ผ่านแล้วอยู่จะได้เล่นอย่างเต็มตัว How was it ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงค่ะมันแบบมันทั้งดีใจมันทั้งแบบไม่น่าเชื่อว่าเราจะผ่านเพราะเราไม่ได้มีประสบการณ์ในด้านการแสดงมาเลยอะทั้งชีวิตเนี้ยหนูเต้น หนูร้องเพลงหนูขึ้นเวทีอย่างเดียวแต่พอมันต้องมา act มันต้องมาจำ lines มันต้องมาเป็นอยู่ในบทบาทหนึ่งที่แบบเราไม่เคยร้องออกมาก่อนเลยมันเป็นอะไรที่มันท้าทายมันยากหนูคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำดีอะไรขนาดนั้นสำหรับเรื่องแรกแต่แบบหนูรู้สึกว่าหนูอย่างน้อยหนูได้ลองแล้วหนูสนุกเอาที่สำคัญต้องสนุกนะค่ะเพราะว่าถ้าไม่สนุกนี่หนูสนุกมากเลยอะคือถึงแม้ว่าแบบเขาจะเปลี่ยนกล้องใช้เวลานานมากในฉากหนึ่งกว่าจะเสร็จอะแต่มันเป็นอะไรที่แบบ I really had fun yeah แต่พี่วูดดี้ you also yeah you also in there hello it was เขาเรียกนะit was เขาเรียกว่าit was just it was I had fun I could tell หนูเห็นเลยว่าพี่วูดดี้แบบสนุกกับมันมีความสุขกับมันมากเลยอะโอ้จำได้อยู่ตรงมอนิเตอร์ใช่ปะใช่ไหมทั้งวันแรกปะทั้งวันแรกแล้วก็วันที่อยู่ตรงล็อบบี้ไม่มีใครเชื่อว่า1ซีนคือถ่ายได้เช้าจุดเย็นประโยคนึงประโยคเดียว ไม่แต่หลายประโยคอยู่นะคะแต่ว่าแค่ฉากนั้นน่ะมันซูมอินหนูเห็นแล้วแบบว้าวหนูไปดูพี่วูดดี้แล้ววันถัดไปอ่ะเป็นคิวหนูแบบโอ้ my god อ๋อเขาทำงานกันนี้กันหรอหนูไม่เคยแสดงไงก็เลยแบบขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำให้หนูดูแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเฉียดร่วมงานกันในปีนี้แล้วทุกครั้งที่ได้มีโอกาสเห็นอยู่ตั้งใจเต็มที่กับทุกๆอย่างพี่มองว่านี่คือแรงบันดาลใจกับหลายๆคนเนาะเวลาคุณรู้สึกว่าคุณท้อคุณถอยคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่มีโอกาสเนี่ยคุณก็เดินหน้าเข้าหาโอกาสเพราะว่ายูเองก็เดินหน้าเข้าหาทุกโอกาสที่มาแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่แล้วก็ยอมที่จะปรับปรุงไปเรื่อยๆพี่ว่ามันจะอยู่ได้แบบ
มีความสุขอะเนาะทีเนี้ยรู้ว่าปัจจุบันต้องทำให้ดีที่สุดแต่ภาพในอนาคตล่ะคิดว่า what's next ฝันของการเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นศิลปินเปิดด้วยไว้ Lotus มันก็คือมันเป็นซีรีส์ที่คนทั้งนักแสดงเขาอยากเล่นทั้งหมด what's next What's next right now? Oh, Just Coachella. Coachella. Yes. I'm But about you've to done it say. already. I mean, No, but this time it's just it's my solo okay. stage. หนูไม่ค่อยแพลนล่วงหน้าค่ะ ตอนเนี้ย schedule ปี 2025 อะ book หมดแล้ว done เอาอันนี้ให้มันรอดก่อน หนูโฟกัสหนูเป็นคนที่แบบไม่คิดไปว่าอีก3 ปีเราจะเป็นยังไงอีก5 ปีเราจะเป็นยังไงเพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหนูแบบไม่ค่อยอยากวาดฝันว่าโอ๊ยฉันจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ no เอาปีนี้ให้มันรอดก่อนขอพักก่อนปีนี้เสร็จหนูขอพักได้ไหม หนูขอพักได้ไหมอ่ะ I am so happy for you ในวันนี้ที่มีอัลบั้ม Alter Ego ออกมาแล้วชีวิตก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ทุกอย่างเนาะแล้วหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะติดตามกันต่อไปใน chapter อื่นๆของ Lisa Wow it's been an hour already Yes it's been an hour มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆทั่วโลกเลยตอนนี้ หนูไม่เคยได้คือเรื่องที่เราพูดกันวันนี้มันมาจากใจแล้วหนูไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนก็ขอบคุณที่ทุกคนรับฟังนะคะแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ลิซ่ามาตลอดก็ฝาก Alter Ego ด้วยนะคะเป็นอัลบั้มที่ลิซ่าตั้งใจทำจริงๆหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ The White Lotus เป็น acting debut ครั้งแรกของลิซ่าก็หวังว่าทุกคนจะชอบน้องบุ๊กนะคะ น้องบุ๊กน่ารักมากครับ เดี๋ยวจะขึ้นโซเชียลทั้งหมดของเราแล้วก็ของน้องเองแล้วก็ให้ทุกคนไปกดติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลิซ่าเสมอ Congratulations